Wow, this is rainforest. So it's really exciting. When you come to the rainforest, first you need to do is build a house. Build a house first. The first thing you need to do. การที่เข้ามาในป่านะฮะสิ่งแรกที่ต้องทำคือสร้างที่พักนะครับผมเดี๋ยวเราไปสร้างที่พักกันนะครับ Now we going to looking for some place that will make the house, build a small house. Wow, see, this is mushroom. You can eat. Very nice, very nice. Wow, got it. Very nice. Wow, I got it. Mushroom. Very nice mushroom. We can eat it. What kind of mushroom? I forgot the name. ลืมชื่อแล้วนะครับมันเป็นเห็ดอะไรเห็ดนี่มีชื่ออะไรนะครับ Wow, did you see? This is maybe the rain. It's fallen down to touch it, and it's broken by the rain. Maybe it's animals, like a squirrel and a mouse, come and eat it. This is mushroom. Very nice. We can eat, but now it's going to broken. It's going to spoil. We cannot eat. Here. เห็ดนะครับนี่จะเป็นเห็ดผลที่ฝนตกน้ำนะฮะน้ำฝนที่ตกมาโดนนะครับผมหรือจะเป็นสัตว์ป่ามากินนะครับคือตัวนี้นะกินจนเละมันเลยเราไม่แน่ใจนะครับ Okay, around here there must be a lot of squirrel. Look. Maybe we will put not here, even over there. We go a little bit over there and then we will put some food for the animals. เราจะวางอาหารนะเพื่อสัตว์ป่านะครับผมนี่เนี่ยดูนะเนี่ยต้องมีตัวกระรอกแน่ๆนะครับผมกระรอกแก้มแดงหนูไว้ต้องมีแน่ๆนะครับผมแต่วันนี้เรามาสร้างที่พักและมาวางอาหารให้สัตว์ป่านั่นเองนะครับผมWow, look around here. It's maybe there are lots of animal or squirrel or something. See, it's very a little bit scared, but it's okay, no problem. ดูนะฮะเนี่ยดูน่าจะมีตัวกระรอกเยอะนะฮะเราไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวไปสร้างที่พักก่อนนะครับผม Now we're going to build the house first, build a small house, the place that we going to stay. Okay, let's go. See this one. We can't eat yet. Many animals love to eat this fruit, but it's still we cannot eat. It is still like green.
ไม่ได้ฉุกเฉินนะครับผมต้องรออีกประมาณสักกี่วันจะได้กินได้ถ้ากินได้สัตว์ป่าตัวกระรอกอะไรเนี่ยสัตว์ป่าชอบกินมากเลยนะครับผม See this is the rat or the squirrel already eats so we take it oh this is still not yet ไม่ได้สุกเชื่อนะครับผมตัวนี้สุกแล้วตัวก็เราก็กินไปแล้วนะฮะตัวหนูอันนั้นอะไรก็ตามที่มันกินไปแล้วนะครับผมตัวนี้ Oh my god oh my god do you see it there are many see I'm trying to eat human cannot eat see this one oh it's squirrel it's eaten by squirrel see this here also oh my god see wow there are lots it's falling from there it's falling from up there there are lots over there ดูหน้าทุกคนฮะนี่เป็นมากไม้ผลไม้อะไรไม่รู้เลยนะครับผมตอนนี้ตอนก็ลอกกินแบบนี้นะน่าจะเป็นตัวกระรอกหรือตัวหนูนะฮะตัวสัตว์ป่านั่นเองนะครับผมจะเก็บมาดูจะเก็บมาดูนี่ดูดิ watch wow hey guys we're going to build a house over here the small beautiful house over here ทุกคนฮะเราจะมาสร้างที่พักไว้ตรงนี้เลยนะครับผมที่เราจะไปล่านะฮะก็คืออยู่ตรงนั้นอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมจะสร้างที่พักไว้ตรงนี้เลยนะครับผมสร้างที่พักไว้ตรงนี้นะครับโอเจยกเขาเนาะดูเขาเนาะดามนาหังเป้โรนาเขาเนาะSee, this is how you survive in the rainforest. This is the way to find water. Now I'm so thirsty. I need to drink. See. There are a lot of this one ถ้าคุณเข้าในป่านะครับนี่คือการตัวรอดที่ไม่มีน้ำในมือที่ไม่มีน้ำนะครับคุณนะครับ
สามารถหานี่ฮะเป็นไม้แบบนี้นะครับผมภาษาไทยเรียกว่าอย่างไรเป็นสายไม้ที่เป็นสายอยู่ในป่านะครับสามารถตัดมาดูดน้ำได้นะครับผมโอ้อร่อยนะน้ำนี้อีกวันมีรสจัดค่อนข้างที่จะหวานนะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้เราทำที่พักกันเลยนะครับ like the wall over here they dig or remove the sand to make it like easy to sleep. Okay guys now it's going to dark ตอนนี้นะฮะจะมืดแล้วนะครับผม so I'm prepared this food this is animals food not my food huh I will put through over there I will give for the animal after 1 day or 2 days I will come here again and doing some hunting ครับนะฮะนี่นะคือข้าวโพดนะครับผมที่ผมจะเอามาวางไว้ในป่านี่นะครับผมเดี๋ยวจะเห็นนะผมจะเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะฮะตรงนั้นนะฮะเพื่อให้สัตว์ป่ามากินนะครับผม I'm going to put the corn or the field okay I'm going to throw it over here I'm going to put there ทุกคนฮะตอนนี้ผมจะวางข้าวโพดนะครับผมข้าวโพดผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผมรอหน่อยผมจะไปทำที่โอเคหน่อยก่อนนะครับผมไปทำที่คือเตียงนอนนะครับคล้ายๆกับเตียงนอนก็คือผ้าหนาไม่รู้ว่าภาษาไทยจะพูดว่าอย่างไรนะครับผมน้อยๆนะเพื่อวางข้าวโพดไว้ข้างบนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม okay let's go and see what I can do okay let's go okay นะฮะ it's very nice now see like small bat very nice I put like this after 1 or 2 days the animals will come a lot if around here they are a lot of animal they will come here for eat this food this corn นะครับคือผมจะวางข้าวโพดไว้เยอะๆแบบนี้นะครับผมถ้าขอบเขตบริเวณนี้นะฮะถ้ามีตัวกระรอกมีตัวสัตว์ป่าจะมากินเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่มีสัตว์ป่าก็จะมีบางตัวคือหนูท้องเขาหนูไวบางตัวแน่นอนต้องมีอยู่แล้วนะครับผมนะ do like this for easy for the animals to find this food
for easy, huh? For easy for the animals, you should or you need to throw it away like this. You need to throw it away like this. Okay, let me do it. Just make a little bit strong. แห้งไกลแห้งดีนะครับผมเพื่อให้สัตว์ป่าเนี่ยหาอาหารนี้เจอง่ายขึ้นนะครับให้เราเนี่ยเอาข้าวโพดเนี้ยโยนไปไกลๆเลยนะครับแห้งไกลแห้งดีนะครับผมจะโยนไปให้ครบที่เลยนะครับผมโอเค let's do over there really strong let's come and hunt after 2 days or 3 days or 1 day. It's up to their animals or not. If there are lots of animals, it's pretty easy for us. Come here. ดูนะครับผมนะเราจะกลับบ้านก่อนนะครับผมเพื่อรอไว้ประมาณ1 วันหรือ2 วันนะฮะเราจะกลับมาล่านะครับผมต้องมีแน่ๆนะครับผมไม่แน่ใจ Okay, I'm gonna try it. Is it in target or not? After before we go to hunt, we need to try it. Is it in the target or not? Let's see. นะก่อนที่จะเข้าล่านะเราต้องลองก่อนนะว่าโดนเป้าหรือเปล่าถูกหรือเปล่าโดนเป้าหรือเปล่านะครับโอเคนะเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับผมน่าจะโดนนะต้องโดนแน่ๆเลยนะครับ Ooh. I can't hear anything now. Oh my ears. Oh my ear. It's so strong. I can't hear anything now. Whoa. Let's go and see. Oh. ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับผมปุ้งไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับเสียงมันดันขึ้นไปโอ้โหไม่ได้ยินอะไรเลยว้าวโดนนัดเดียวนะฮะแต่ครอบแค่บริเวณที่เป้านะฮะมันงามนะมันสวยจังเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูไปเลยนะดูนะฮะเป้านี่ไม่โดนนะครับโดนแค่นัดเดียวนะครับเอามาใกล้ๆมาดูกันใกล้ๆนะครับนี่แค่โดนนัดเดียวแต่ดูนะฮะแต่เนี่ยสวยมากเลยนะครับผมแค่นี้นะฮะโอ้สวยมากเลยนะครับโอ้สวยจังเลยเนี่ยถ้าเป็นตัวกระรอกหรือเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็นนกใกล้ป่ากระรอกหนูท้องเขาหนูอะไรก็ได้นะได้นะครับผมโอเคนะโอ้ใช้ได้โอ้ยแม่นมากเลยนะครับผม Now I'm going to cover like this. Put the dry bamboo cover like this for protect the rain นะครับผมนะฮะตอนนี้ผมก็จะ cover ตัวนี้ใส่นะครับผมมุ้งนะฮะมุ้งหลังคานะครับผมมุ้งแบบนี้สวยมากเลยนะครับ Okay
I'm finished this part. See, look. Now I'm going to do this part. Okay. ผมทำฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับอย่างอีกฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำไปแล้วก็จะล้อมดีๆเลยนะครับผมแล้วก็จะไปใต้ฝาอยู่ข้างในนะครับ It's almost done but I still need to close this in order and that part that side need to close and making the door. Okay, let's do it. Really big rain. It's raining. But if there are a lot of pig, pig? If there are lots of pig, raining is really good for hunt pig. But here, I'm not sure. Maybe there's not many pig. ถ้ามีหมูป่านะครับฝนตกแบบนี้นะครับโอกาสดีมากเลยนะครับที่จะล่าได้ตัวหมูป่านะครับแต่ที่นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะฝนตกแบบนี้โอกาสดีมากเลยแต่เราไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะครับYou hear that? It's a squirrel. The squirrel is making sound over there. ก็แกมแบงนะครับห้องอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมโอ้ควันเยอะมากเลย The weather is really nice, very nice. But I forgot to bring some food. I'm so hungry now. If not rain, I'm going to looking for some food. Okay, let's go to hunt. เราไปโลล่านะครับมีหรือเปล่าแค่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับ It's very nearby here over there just down there let's go เพิ่งเคยยิงครับดูควัน it just got one ตัวอะไรไม่รู้เลยนะครับผม It's over there น่าจะเป็นตัวกระรอกหรือเปล่า Maybe it's squirrel or not I'm not sure let's go and see
It's here. See? Oh, it's not squirrel. It's in English. I don't know how to say, but in Thailand, in Thai, ตัวกระจอกนะครับผมนี่ตัวกระจอกนะครับแล้วตัวหนึ่งเลยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันคิดว่าตัวกระรอก It's not squirrel. It's I don't know in English. In Thai, it's ตัวกระจอกนะครับวันนี้ได้ตัวกระจอกนะครับOkay, now maybe I will back. Then after 3 days, I will come back here again for the corn for the food that I put down there. I will come for hunt again. นะครับผมก็จะกลับก่อนนะครับผมหลัง3 วันนะครับผมก็จะเข้ามาล่าอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมได้วางข้าวโพดไว้ตรงนั้นนะครับเพื่อให้สัตว์ป่ามากินแล้วก็จะเข้ามาล่านะครับผมโอเค Thank you very much for subscribe and like share ขอบคุณมากๆนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปที่เราจะมาล่านี่นะครับผมบ๊ายบาย